ที่บ้านนะครับเพราะว่าโอ้ยโดนโอ้ครับสวัสดีพี่นานาทุกท่านครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องน้องโตคืนถิ่นวิถีใต้ครับคลิปนี้ก็อย่างเช่นเคยครับผมเดี๋ยวจะพาไปอ่าปักเบ็ดปลาดุกทะเลครับผมที่อ่าวปากพนังเหมือนเดิมนะครับก็ไปชมกันนะครับว่า EP นี้เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับก็วันนี้ก็ว่างครับผมก็เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้พี่นานาได้รับชมกันเหมือนเดิมครับวันนี้ปักเบ็ดเหยื่อปูเปรี้ยวเหมือนเดิมครับนี่ครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมว่าจะมีตัวให้ลุ้นกันอีกหรือเปล่าครับคลิปนี้นี่ครับปูเปรี้ยวครับได้เวลาออกเดินทางกันแล้วตรงนี้มีเขาตัดยอดจากอยู่นะครับมาครับผมก็ถึงแถวเบ็ดแถวแรกแล้วครับวันนี้ปักชายฝั่งนะครับอยู่ใกล้ชายป่าของชายทะเลเลยครับผมนี่แก๊ปด้วยมาครับมารับชมกันเหมือนเดิมครับผมฝ่าไม้เมฆเลยวันนี้นะมาครับมารับชมกันครับผมว่า EP นี้จะได้ปลาสักกี่ตัวครับผมวันนี้เลาะชายป่าจากเลยครับไอ้ปากวัดตึงที่นี่แกว่าไปคืนนี้แต่ว่ากลางคืนมันเละไม่ไกลนะต้องมีทับวันไล่กันนะนั่นแหละแกว่าแกได้จังเลยแต่คืนได้ปากวัดเป็นด้านนี้ทิพย์โลนนี่มันโล่งนี่ใช่ปะนี่มันโล่งไม่แต่ว่าปลาทุกแกไม่ได้เลยเพราะว่าแกปักเยอะปลาก็ตัวตรงเลยหน้าบ้านเหรอวะแนวนี้เละกับนานี่มันก้อนปลาทุกกับมาเป็นกินน้ำนี่มันเป็นแต่ว่า เฮ้ยผมไม่ได้วันแล้วมันโล่งนี่แล้วดูครับวันนี้ท้องฟ้าไม่มีเมฆเลยครับผมร้อนสุดยอดเลย ก็ธรรมชาติน่าจะเป็นอ้วนป่าบอกนะไม่ใช่อ้วนพงมือตาเล็กหน้าอ้วนป่าบอกครับมีชาวประมงมาวางอวนไว้ด้วยครับผมริมๆนี่ครับที่เป็นทุ่นนะครับ
ก็เรายังไม่เจอปลานะครับ วันนี้ เดี๋ยวยังมีเบ็ดอีกหลายแถวครับ เดี๋ยวรับชมมันไปเรื่อยๆครับผมครับเป็นพวกปลากระบอกครับผมปรากฏทะเลอะไรแบบนี้แหละครับ แล้วก็ตากันเดียวโดยต้น เล็กเดี๋ยวมันลอยทอดแมนตานะปลาไหลครับผมปลาไหลนะครับนี่ครับปลาไหลนะครับปลดปล่อยไปแล้วนะครับ ตัวใหญ่ครับผมไล่นี่ทางอันดามันลู่ทาง400เนาะ400 500โอ้โหโอ้โหแต้มแรกเกือบเปิดกล้องไม่ทันเลยครับผมปลาดุกโอ้โหไซส์ใหญ่มากเหมือนเดิมอีกเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วรอตั้งนานครับผมนึกว่าจะไม่มีปลามากินเบ็ดให้ทุกคนได้ชมแล้วครับตัวเป็นกิโลเลยครับผมไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ของไอ้นี่นะครับอีกแถวหนึ่งก็อยู่ติดชายป่าจากเลยครับผมเดี๋ยวแถวนี้หมดแล้วเดี๋ยวก็จะอีกแถวหนึ่งครับผมนี่ครับ มีศาลาริมทะเลด้วยครับผมน่าดูจังแต่ว่าจังครับบรรยากาศธรรมชาติสุดยอดครับผมมันมีสัญญาณส่งมานะครับผมว่ามีปลาติดอยู่ข้างหน้าครับผมครับอยู่ไกลๆครับผมจะได้ซูมให้ดูครับนะอยู่ไกลๆคันเบ็ดมันสั่นโอ้โหครับโอ้โหตัวเป็นโลอีกแล้วครับผมโอ้โหไซส์ใหญ่จริงๆปลาดุกคลิปที่แล้วเนี่ยเจอแต่ไซส์ใหญ่ๆครับผมคลิปนี้อันนี้ตัวที่สองก็ตัวใหญ่ๆครับผมตัวใหญ่มากไซส์เป็นโลทั้งสองตัวเลยครับนี่ครับปลาดุกมันกินห่างตัวจริงครับผมแต่ว่ากินขึ้นมาสักตัวหนึ่งเนี่ยตัวเป็นกิโลเลยครับยอดเป็นไงครับมีผลงานได้รับชมกันอีกแล้วครับผมช่วงนี้นะครับถ้าได้ทำคลิปกลางคืนนะครับทุกคนคลิปกลางคืนเนี่ยช่วงนี้ปลากินดีมากครับผมแต่ว่าอุปสรรคนิดนึงครับผมกลางคืนมันเดี๋ยวผมจะหาวิธีถ่ายคลิปกลางคืนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสักครั้งครับผมโอ้โหปรากฏขี้ลิงครับผมนี่ครับปรากฏขี้ลิงครับผมคลิปนี้เจอปรากฏขี้ลิงด้วยธรรมดาปรากฏขี้ลิงยังไม่ค่อยเจอครับผมพอเหยื่อที่เราปักเราจะเน้นหาปลาดุกครับนี่ครับก็มารับชมแถวต่อไปเลยครับผมก็แถวที่2หมดไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแถวที่3นะครับปลาของเราก็ยังมีผลงานได้รับชมแค่2ตัว3ตัวนะครับรวมปรากฏด้วยยังเงียบอยู่เลยครับผมรอชมไปเรื่อยๆครับผมเผื่อจะมีผลงานให้ได้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครับ
อันนี้นี่โอ้โอ้โหโดนอีกแล้วมาแล้วครับผมสุดท้ายก็ต้องเจอครับผมตัวบิ๊กทั้งนั้นเลยปลาดุกว่าเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆคลิปนี้ก็เจอแต่ตัวใหญ่ๆอีกแล้วครับสุดยอดสุดยอดมาตัวแรกกันเราเล่อะไรถึงเราเห็นว่ามันแหน่งถึงเรากันเลยนึกว่าขันหน้าเลยเดียวโดนขันนี้เลยเจอสักตัวก็ไซส์ใหญ่ๆมันน่าชื่นใจแบบนี้แหละครับวันก่อนผมเล็กปีแล้วผมมาตกปลาเนี่ยตีลักเนี่ยได้แบบเป็นตัวหนึ่ง3 โล ที่ช่างได้กันด้วยมั้ง เนี่ยติดไปตรงกันอยู่เลย ข้าวตามรองน้ำ อ้าว ได้ไหมนะ เท่ไปเท่ตัวเงือกเลยได้ปรากฏอีก1 ตัวครับผมกดขี้ลิงใส่กำลังแกงครับผมนี่ครับนี่เป็นสังยอนะครับกลางคืนเขาจะมายกกันครับผมลายนี่ ข้างไล่ ลายข้างไล่ เดี๋ยวยิดบรรยากาศปากคลองบางจากครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะสรุปปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันที่บ้านนะครับเพราะว่าโอ้ยโดนโอ้จะถึงหน้าบ้านอยู่แล้วครับผมมาโดนอีกตัวโอ้โหไซส์โอ้โหสุดยอดจริงสุดยอดครับผมนี่แหละครับสุดท้ายก็ก่อนจะถึงบ้านก็ได้อีก1 ตัวครับผมปลาดุกไซส์เป็นโลเหมือนเดิมครับโอ้สุดยอดนึกว่าจะไม่มีปลาเพิ่มให้ทุกคนได้ชมอีกแล้วดีว่ายังโดนอีก1 ตัวครับนี่ครับกินหน้ากล้องเลยตัวตาวะทำไม่ไหวเลยอยู่ในคลิปถึงหน้าบ้านแล้วครับผมปิดเดี๋ยวเรามาปิดคลิปหน้าบ้านกันเลยครับผมได้ดูเดี๋ยวนี้หลุดไป1 ตัวครับผมมันหลุดหน้าบ้านพอดีเลยปากคาดปิดคลิปกันหน้าบ้านเลยครับคลิปนี้คลิปนี้ก็มีผลงานให้พี่ๆนานาได้รับชมกันอีกครับถึงแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูลำน้าก่อนลำน้าครับโอ้ปลาดุกใหญ่ๆ5 ตัวครับของเราก็5 กันนี่เลยเดือนนะ5ของเราได้5 กันมาดูของเราครับผมมาดูของเรากันลำของเราได้กี่ตัวของเราก็5 ตัวเหมือนกันครับตัวใหญ่ๆไซโลหมดเลยปลาใหญ่เวนะกับนี่เดี๋ยวปลาดุกตัวนั้นอยู่วางได้เลยวะ
ปลาดุกปรากฏ เดี๋ยวปรากฏกี่ตัว ปรากฏช่องตัว สาวกันปรากฏกระช่องตัวปลาดุกกระทาตัวนั่นน่ะเลยจ้ะ สวยๆ ใต้เลยเดี๋ยว จ้ะสี่ในตัวที่ห้า เดี๋ยวอยู่ดี ตัวที่5อยู่ปะนี่ กันนี่ เนี่ย นี่สามตัว สี่ตัว ที่ สี่ตัว เป็นน่าหนาวอะไร ห้าปรากฏ ครับ โอ้โหหน้าแกงกันเลย หนังตัวว่ามันได้ตัวช่วย เรื่องจ ๆเรื่องอ่ะ ำตัวทึกๆเป้ตัวนั้นเลยเดี๋ยวมันแห้งผมทราบ แต่ว่า นี่ปรากฏคีริงครับผม2 ตัว แต่ว่ามันได้ ปลาดุกก็ขังหมดแล้วครับผม ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม แต่ยัยช่วยจังปลามัน อืม ไม่มีตัวเล็กกินเลยนั่นแหละช่องไล่ค่อยเลยนะที่ผมมานะ มีแต่ใจแบบนี้พี่ ได้ไม่ปักขัดเป็น ใช่ มันก็ได้เกียร์มันได้มา10 ตัว นี่ครับ เจอแต่ปลาใหญ่ๆแบบนี้ชื่นใจครับผม ครับก็พี่ๆเนี่ยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เราก็ได้เอาปลาขังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่กี่ตัวครับผม แต่ว่าตัวใหญ่ครับผม ไซส์เป็นกิโลหมดเลยครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม ก็คลิปนี้ผมน้องโตช่องคืนถิ่นวิถีใต้ก็ขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกครับผมEP หน้าทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยรอติดตามครับ ก็คลิปนี้ขอสวัสดีครับผม ไปครับบ๊ายบายครับ